สวัสดีทุกคนผมแทนสตาร์นะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นผมนะครับก็แนะนำตัวก่อนนะครับผมคือแทนสตาร์นะครับเป็นนักวาดอยู่ที่เพจแทนสตาร์นะฮะก็ทำหลายอย่างนะครับทั้งวาดรูปแล้วก็ทำแอนิเมชันทำอาร์ตดอบ้างอะไรต่างๆที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเป็นงานอดิเรกแล้วก็ในการทำ YouTube เนี่ยก็จะทำเพื่อที่จะได้เผยแพร่สิ่งที่ตัวผมเองชอบทำให้ทุกคนได้ดูกันบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลักๆแล้ววันนี้ที่ผมมาทำวิดีโอก็คือจะเป็นวิดีโอ Q&A นะครับจากวิดีโอครั้งที่แล้วที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าจะทำวิดีโอ Q&A ตอบคำถามของแต่ละคนที่ได้เข้ามาถามในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ทำให้ผมแล้วก็ทุกๆคนได้มาทำความรู้จักกันเพิ่มขึ้นนะครับเป็นคำถามที่ผมคัดมาแล้วก็ถ้าใครที่ผมไม่ได้หยิบยกมาก็ต้องขออภัยแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีคำถามแบบว่าที่ใกล้เคียงกันผมก็จะหยิบยกมาให้เป็นคำถามเดียวนะครับคำถามที่1นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยก็คือผมมีจุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้ผมอยากวาดรูปแล้วก็มันเริ่มขึ้นตอนไหนอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือผมเองก็วาดรูปเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับชอบดูการ์ตูนแล้วก็หยิบยกเอาคาแรคเตอร์หรือว่าฉากอะไรต่างๆเนี่ยมาวาดเป็นตัวละครของเราเองหรือว่าวาดอะไรต่างๆเนี่ยก็วาดตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่จำความได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นกับจินตนาการตัวเองนะครับก็ เหมือนเหงานั่นแหละฮะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเป็นวัยเด็กของผมแล้วก็ทำให้ผมได้รู้สึกว่าการวาดรูปเนี่ยมันเติมเต็มเป็นสิ่งที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับสำหรับการวาดรูปนะต่อเนื่องมากันที่คำถามที่2นะครับคำถามที่2ก็ประมาณว่าผมเรียนอะไรมาแล้วก็ในช่วงที่เรียนเป็นยังไงบ้างนะครับคือต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผมชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะก็คือจริงช่วงประถมเนี่ยก็เคยมีโอกาสได้แข่งวาดรูปอยู่เหมือนกันนะครับตอนนั้นเป็นแข่งวาดรูปลายเส้นนะครับก็แข่งวาดรูปแบบว่าตอนนั้นแข่งที่โรงเรียนแหละก็นั่งวาดรูปแบบสดๆเลยแล้วก็แบบเหมือนนั่งสอบเลยแล้วก็วาดรูปแข่งกันจำได้ว่าก็ได้ที่1 ถึง 2 ครั้งเลยมั้งตอนนั้นแข่งที่โรงเรียนก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวเองต้องจริงจังกับการวาดรูปแล้วแหละอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะเป็นช่วงวัยประถมที่ค่อนข้างมีคุณค่าสำหรับผมนะฮะก็ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นในตอนนั้นว่าการวาดรูปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆนะครับช่วงมัธยมก็เลือกเรียนสายวิทย์ปกติเลยนะครับก็เรียนทำไมไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรเลยนะครับเป็นเหมือนเป็นมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งแล้วแหละสำหรับผมนะไม่แน่ใจว่ามีเทอมไหนบ้างที่ไม่มีศูนย์หรือไม่มีรอนะครับแต่ว่าเท่าที่จำได้ก็คือมีอยู่ตลอดนะครับแทบทุกวิชาเลยแล้วก็ว่าได้นะที่เป็นสายวิทย์นะไม่ว่าจะเป็นคณิตฟิสิกส์พอเป็นตัวเลขหรือเป็นฟิสิกส์อะไรเงี้ยโอ้แย่มากก็คือแบบว่าไม่ได้เลยนะครับเข้าหัวผมไม่ได้เลยเนี่ยไม่สามารถเจาะเข้ามาในกะโหลกผมได้เลย ก็คือผมเองเนี่ยในช่วงวัยมัธยมก็คือถึงแม้ว่าจะเรียนไม่ค่อยดีนะครับแต่ผมไปแข่งแอนิเมชันได้ดีมากนะครับตั้งแต่ช่วงม.2 เนี่ยก็คือมันเป็นวิชาหนึ่งก็คือเป็นวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละแต่ว่าผมมีคุณครูที่ได้แนะนำผมในแนวทางนี้ก็คือเป็นคุณครูที่สอนคอมพิวเตอร์นะครับชักชวนให้ผมลงแข่งแอนิเมชันนะครับเป็นการประกวดแอนิเมชันในระดับจังหวัดมั้งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทั้งได้เจอคุณครูที่เปิดโลกให้ผมแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับในช่วงเวลานั้นก็ต่อสู้ร่วมกันมาในทางด้านแอนิเมชันนะตั้งแต่ม.2 นะครับก็ได้ทำความรู้จักกับการสร้างแอนิเมชันนะตอนนั้นผมยังทำโปรแกรม Flash อยู่นะครับตอนนั้นเป็น Flash MX มั้งโอ้โหรุ่นแบบเก่านะครับเก่ามากเลยก่อนที่จะเป็น Adobe ด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้เป็นAdobe Animate นะครับตอนนั้นใช้โปรแกรม Flash ในการประกวดก็ประกวดงานแรกเป็นจำได้ว่าเป็นหัวข้อโลกร้อนนะครับเป็นคอนเซปต์ที่รู้สึกว่าเป็นที่นิยมนะครับในช่วงปีนั้นนะครับตอนที่ผมเรียนอยู่ม.2 ก็เป็นการประกวดทำแอนิเมชันครั้งแรกที่พอทำครั้งแรกปุ๊บก็ได้รางวัลเลยอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่น่าสนุกจริงๆแล้วก็คงทำให้เราได้เติบโตขึ้นไปแล้วก็ได้เป็นนักทำการ์ตูนจริงๆอย่างที่ตั้งใจไว้อะไรประมาณนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เพอร์เฟกต์มากสำหรับผมนะในช่วงยุคนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็แข่งแอนิเมชันด้วยเปื่อยเลยทำมาเรื่อยๆเลยไปแต่ละที่ก็คือเพื่อไปล่ารางวัลทั้งนั้นเลยนะครับตั้งแต่ม.2 จนถึงม.6 เลยไม่หยุดแข่งแอนิเมชันเลยนะครับม.2 ม.3 เนี่ยก็จับทั้งสาย2D animation ของ Flash ใช่ไหมแล้วก็ฝึกปั้น 3D ทำ 3D Max ทำแอนิเมชันมันรู้สึกเหมือนเราได้เล่นเกมอะไรเงี้ยครับนั่นก็เป็น
เรื่องราวในช่วงมัธยมของผมที่ทำให้ผมจริงจังกับทางด้านทำการ์ตูนนะครับแล้วก็พอเป็นช่วงมหาลัยนะครับผมเรียนมหาลัย2ที่นะครับก็ผมเลือกเรียนที่1ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายไปเรียนอีกที่หนึ่งก็คือในช่วงที่ผมเลือกเรียนมหาลัยนะครับก็เลือกเรียนทางด้านแอนิเมชันโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ดันไปเจอวิชาพวกฟิสิกส์วิชาคณิตวิชาเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้ผมรู้สึกว่าไปต่อยากไปต่อลำบากแล้วแหละไม่ได้เรื่องเลยสำหรับผมนะแบบว่าผมอยากทำการ์ตูนอยากทำแอนิเมชันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวิชาที่มาขวางกั้นตัวเราไปหน่อยแล้วก็เราดันแบบว่าก้าวข้ามผ่านมันไม่ได้ซะด้วยซึ่งใครที่ก้าวข้ามผ่านไปได้ก็ชื่นชมยินดีมากจริงๆนะครับซึ่งผมไม่ได้จริงๆก็เรียนอยู่ที่สายแอนิเมชันประมาณ2ปีได้ครับแล้วก็ลาออกตั้งใจเลยว่าจะลาออกแล้วไปทำงานเลยนะครับไปหางานทำซึ่งก็ทำงานอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ออกจากงานแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาเรียนแต่ว่าก็ไม่ได้เรียนที่เดิมเลือกเรียนที่ใหม่ก็คือมาที่มรังสิตมาเรียนคณะดิจิตอลอาร์ตสาขาคอมอาร์ตนะฮะก็จริงๆก็ยังคาบเกี่ยวกับเรื่องของแอนิเมชันนะครับทั้งทำแอนิเมชันวาดภาพประกอบทำพวกงานจิตรกรรมต่างๆก็เป็นสถานที่ที่ทำให้ผมเปิดโลกมากเพราะว่าผมได้เจอกับวิชาองค์ประกอบศิลป์3มิติทำให้ผมชอบงานคราฟต์งานปั้นนะครับแล้วก็วิชา stop motion ที่ทำให้เราเปิดโลกเปิดกว้างเรื่องแอนิเมชันมากขึ้นที่ไม่ได้มีแค่ 2D 3D ที่ผมชอบทำมาตั้งแต่ช่วงมัธยมนะครับก็ได้เปิดโลกมากขึ้นแล้วก็ได้พบกับอาจารย์ดีๆนะครับได้ให้ข้อแนะนำได้ให้แบบแนวความคิดหลากหลายนะครับที่เป็นประโยชน์ในการทำงานในปัจจุบันนะครับมันเหมือนแบบว่าการที่เราได้เลือกเข้าไปเรียนมหาลัยเนี่ยมันทำให้เราเลือกพื้นที่ที่เราจะไปอยู่แล้วเราเป็นตัวเองมากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะมันคือที่ประมาณนั้นมากกว่านะครับคำถามที่3ก็คือผมทำงานอะไรแล้วก็ทำยังไงถึงได้มาทำงานประมาณนี้นะฮะจริงๆเรียกผมว่าฟรีแลนซ์ก็ได้ครับก็ผมเนี่ยทำงานทางด้านวาดรูปแล้วก็ทำแอนิเมชันเป็นหลักเลยนะครับก็มาจากการที่เริ่มเปิดเพจตั้งแต่ปี1ครั้งแรกนะฮะก็เกือบ10ปีได้แล้ว 8-9 ปีแล้วนะฮะก็ทำให้เราได้มีผู้คนรู้จักเรานะครับจากการที่เราได้เผยแพร่ผลงานออกไปแบบว่าทั้งผลงานที่ฝึกฝนทั้งผลงานที่ทำงานเรียนทำงานอะไรต่างๆวาดเล่นบ้างอะไรก็วาดลงไปทำให้คนได้เห็นฝีมือได้เห็นการพัฒนาการของเราอะไรเงี้ยครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนได้รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็หลายๆที่ได้แบบว่าสนใจดึงเราไปร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีงานแบบว่าวาดภาพประกอบอะไรต่างๆบ้างนิทานหรือว่ามีการทำงานร่วมกับ Let's Comic ด้วยนะครับถ้าใครที่เคยติดตามผลงานเขียนการ์ตูนผมอยู่ก็อาจจะเคยเห็นนะครับกบฏศึกษานะได้เขียนการ์ตูนรวมเล่มครั้งแรกนะครับแล้วก็หยุดยาวไม่ได้เขียนอีกเลยนะครับเพราะว่าเรียนหนักมากนะครับช่วงปี3นะแบบว่าจริงๆก็ทำงานตั้งแต่ช่วงนั้นมานะครับก็ทั้งเรียนก็หนักนะครับทำงานก็หนักรอดมาได้นี่ก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่มีชีวิตรอดมาได้จนป่านนี้นะครับก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมได้ทำงานเป็นศิลปินอิสระในปัจจุบันนี้ก็จากการเปิดเพจแล้วก็จากการที่ได้เรียนที่มอรังสิตแล้วก็มีคอนเนคชั่นกับอาจารย์อะไรประมาณนี้ครับคำถามต่อมาคำถามประมาณว่าผมหาลายเส้นที่เป็นตัวเองแบบนี้เจอได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็คือผมเองเนี่ยรู้สึกว่าการที่ผมได้พบกับลายเส้นตัวเองในตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นการค้นพบไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าตัวผมเองยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองค้นพบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าลายเส้นจริงๆเนี่ยมันสามารถพัฒนาแล้วก็สามารถไปค้นพบเจออะไรได้เยอะมากนะครับในอนาคตนะมันเกิดจากการที่ผมได้เริ่มทำงานดิจิตอลครั้งแรกนะครับในช่วงปี1ครั้งแรกนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาวาดลายเส้นในคอมเนี่ยมันแบบว่ามันอะไรบางอย่างมันไม่ค่อยเหมือนกับที่เราวาดในลายเส้นในสมุดอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยเส้นไม่สวยเลยแต่เราลงสีไปแล้วนะเราดันลองไปปิดเลเยอร์ลายเส้นดูนะครับก็ทำให้เราเห็นว่ารูปเราเนี่ยพอมันมีแค่สีไม่มีลายเส้นอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นรูปที่ดูใช้ได้นะเพราะว่ามันก็มีแสงเงามีมวลมีอะไรต่างๆที่ประกอบอยู่ในงานนะฮะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีเส้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งพอฝึกเรื่อยมาอย่างนั้นนะมันยิ่งทำให้เราได้ค้นหาต้นแบบของเราที่เป็นแนวทางนั้นซึ่งก็ไปเจอแนววาดคอนเซปต์อาร์ตของพวก Disney Pixar DreamWorks อะไรประมาณนี้ฮะก็จะเป็นแนวแบบว่าเพ้นไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอแนวนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยแนวทางที่เราจะฝึกไปให้ได้
ซึ่งก็ฝึกฝนมาเรื่อยเปื่อยเลยตอนนั้นมีไอดอลคนหนึ่งนะครับที่จำได้เลยก็คือคุณโกโรฟูจิตะนะครับก็เขาวาดแนวตะวันตกเลยแบบว่าวาดให้ดูมีมวลให้ดูมีแสงเงาแล้วก็มันดูดีมากเลยอะไรเงี้ยก็ไปยึดติดกับแนวทางนั้นเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่ช่วงปี1ปี2ครั้งแรกนะครับแล้วก็มีนักวาดในประเทศเราหลายคนที่ผมรู้สึกว่าเป็นนับถือเป็นปรมาจารย์ที่ทำให้เราได้ฝึกฝนตามแนวทางก็คือพี่วิกนะครับพี่วิกสตอรี่นะครับแล้วก็พี่วีแบงค์นะครับก็พี่ตินหลายๆคนนะครับที่เป็นแนวทางนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเราจะเป็นประมาณนั้นได้ไหม อะไรอย่างนี้ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมหันมาทางแบบว่าดิจิตอลเพนติ้งอย่างจริงจังก็คือพอเราสามารถสร้างมวลสร้างแสงเงาโดยการที่ไม่ต้องใช้ลายเส้นแล้วอะไรเงี้ยก็ไปเริ่มฝึกวาดรูปให้แบบฝึกดูมิติดูแสงเงาวาดรูปให้ดูมีมิติอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแนวทางที่ทำให้เราเริ่มต้นที่จะฝึกฝนในแนวทางนั้นนะครับซึ่งผมก็พูดในเรื่องของปัจจุบันนะครับซึ่งในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการที่ผมได้ค้นพบแนวทางการวาดแบบใหม่ก็เป็นไปได้นะครับข้อต่อมาก็คือมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากจะเห็นลายเส้นอยากเห็นการพัฒนาลายเส้นของผมอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วอาจจะต้องทำวิดีโอออกมาแยกเลยว่าการพัฒนาลายเส้นของผมมันมายังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำแล้วก็เล่าให้ฟังให้ดูกันอีกทีนึงนะครับซึ่งถ้าจะมาทำตอนนี้เดี๋ยวอาจจะยาวเกินไปต้องขอโทษทีเดี๋ยวไว้ติดตามกันในวิดีโอต่อๆไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์ในแนวนี้กันเพราะว่าผมรู้สึกว่าน่าจะทำออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้รับสาระประโยชน์ไปบ้างแบบว่าผมเคยวาดแบบนี้มาแล้วมันปรับเป็นแบบนี้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับในวิดีโอต่อๆไปนะคำถามต่อมาก็คือมีไอเดียยังไงนะครับมีไอเดียมาจากไหนตอนวาดตัวละครนะครับซึ่งการที่ได้เจอไอเดียใหม่ๆจากตัวเองเนี่ยก็คือมันมาจากการผสมปนเปการประกอบรวมจากไอเดียหรือผมจะเรียกว่าคลังทรัพยากรแล้วกันนะเพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นภาพในจินตนาการเราเยอะมากนะครับเวลาในเสพภาพวาดเยอะๆได้ดูแอนิเมชันมันเหมือนเป็นการแบบว่าเก็บสะสมไว้ในคลังทรัพยากรหรือว่าอาจจะดูจากสิ่งของจริงๆภาพจริงๆเพื่อเสริมจินตนาการของเราด้วยก็ได้นะครับดูไว้เป็นส่วนผสมในการออกแบบตัวละครนะครับการที่เราได้เสพดีไซน์เยอะๆเนี่ยมันจะมีการแบบว่าตัดต่อทางพันธุกรรมในหัวเราเยอะมากหรือว่าอีกแนวทางหนึ่งก็คือให้เราได้ explore ไอเดียออกมาเยอะๆไว้ก่อนนะครับแบบว่าคือตัวผมเองเนี่ยเวลาวาดอะไรขึ้นมามันดูมีไอเดียมาแล้วก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ผมได้วาดขึ้นมาบ่อยๆมากกว่านะครับเหมือนกันที่เราได้ฝึกฝนได้วาดอยู่เรื่อยๆได้วาดบ่อยๆเงี้ยมันทำให้ร่างกายแล้วก็สมองเราเนี่ยจดจำการวาดหรือว่าสามารถดึงไอเดียดึงทรัพยากรที่เราได้สะสมไว้เนี่ยให้ออกมาใช้ในอนาคตที่เราต้องการแบบว่ารีดเอาไอเดียออกมาได้มากนะครับสำหรับคำแนะนำก็มีประมาณนี้ครับคำถามต่อมานะครับก็มีคนถามว่าวาดตัวละครตัวเดิมยังไงให้เวลาวาดซ้ำเนี่ยมันยังดูเป็นตัวละครเดิมผมก็จะตอบว่าผมเองก็วาดตัวละครตัวเดิมไม่เหมือนกันสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ที่ทุกคนอาจจะได้เห็นว่าผมวาดตัวละครแล้วก็วาดอีกมุมหนึ่งมันยังดูเหมือนเดิมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเกิดจากเอกลักษณ์บางอย่างที่มันยังคงอยู่จากการออกแบบครั้งแรกเลยให้มันดูมีเอกลักษณ์เลยจริงๆมันเป็นจุดหลักเลยที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยต้องมีมุมที่จดจำให้ได้นะครับอย่างเช่นแบบว่ามีตัวละครที่ใส่หมวกฟางผมสีดำแล้วก็ตาโตยิ้มแฉ่งขนาดนั้นซึ่งจะวาดมุมไหนก็เป็นลูฟี่ใช่ไหมฮะซึ่งจากการที่ผมได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าในช่วงเล่มแรกๆนะครับเขาก็จะวาดตัวละครพระเอกหน้าอีแบบนึงแล้วก็ในช่วงเล่ม10เล่มหลังๆก็จะรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมีวิธีการเปลี่ยนแปลงลายเส้นไปหรือว่ามีมุมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันก็ยังเป็นตัวเดิมนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันระดับหนึ่งแต่ก็ยังดูเป็นตัวเดิมมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรที่ทำให้เราแบบว่าต้องมานั่งวาดตัวละครตัวเดิมให้มันดูเหมือนเดิมนอกจากว่าถ้าเราจะต้องทำงานแบบว่าแอนิเมชันตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็มันต้องดูเป็นตัวละครตัวเดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยอันนั้นต้องมีการแบบว่าออกแบบในช่วงpre production ให้เยอะพอสมควรเลยแบบว่ามุมมันต้องแบบนี้หันข้างแบบนี้ต้องแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งในทางการ์ตูนก็จะมีแบบว่าก่อนที่เขาจะทำตัวละครที่เป็น 2D อยู่ในจอภาพยนตร์ใช่ไหมเขาก็จะมีการทั้งออกแบบเป็น 2D ด้วยวาดมุมหน้ามุมข้างมุม45องศาทุกๆมุมเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีทีมปั้นนะครับพอปั้นเสร็จก็จะให้เห็นว่าแต่ละมุมเขาเป็นยังไงนะฮะหลังจากนั้นพอคนที่จะเอาไปทำเป็น 2D ทีหนึ่งก็
อาจจะต้องมีการดูมุม3มิติของตัวที่ปั้นด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้แบบว่าคุ้นชินกับตัวละครตัวเดิมไปนานๆซึ่งผมคิดว่าแนวทางนี้น่าจะพอเป็นไปได้สำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบวาดตัวละครตัวเดิมแบบซ้ำๆแล้วก็ยังดูเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ซึ่งสำหรับผมก็คือไม่เป็นไรไม่เหมือนเดิมไม่เป็นไรแค่ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆวาดบ่อยๆได้ทำความรู้จักกันไปบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะยิ่งทำให้เราจดจำเขาได้มากขึ้นประมาณนั้นนะครับต่อมาก็คือคำถามก็คือแนะนำการลงสีแบบผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็แนะนำวิธีการลงสีเนาะก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอมาให้ดูละกันนะครับแต่ก็จะแนะนำปากเปล่าไปอย่างนี้ก่อนก็คือวิธีการลงสีของผมก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ไปฝึกพวกการลงแสงเงาละกันนะครับเพราะว่าการลงแสงเงาให้ดูมี value แบบว่ามีเข้มมีกลางมีอ่อนหรือว่ามีแสงไฮไลท์ตกกระทบอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราได้ฝึกฝนการมองภาพให้ดูเป็นมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นฝึกเพ้นลูกบอลหรือว่าฝึกเขียนรูปกล่องไม้หรือว่ากล่องกระดาษอะไรเงี้ยให้เราได้เห็นมุมเห็นมิติอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้เราได้ฝึก select ทั้งสีที่เป็นสีค่ากลางแล้วก็สีเงาแล้วก็สีของแสงก็ประมาณนี้นะครับพอมันมี3ค่าเข้มกลางอ่อนอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราได้เข้าใจมิติของรูปทรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พอเราได้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานตัวละครหรือว่างานฉากอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราได้ลงสีแต่ละจุดได้อย่างมีมิติมากขึ้นนะครับมีคำถามหนึ่งถามว่ามีแรงบันดาลใจยังไงแล้วก็มีวิธีคิดยังไงสำหรับการสร้างผลงานที่ผมได้รับรางวัลมานะครับก็เล่าให้ฟังก็คือผมได้มีโอกาสไปวาดรูปส่งประกวดนะครับกับคลิปสตูดิโอที่ทำร่วมกับวาคอมนะครับหัวข้อแบบว่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าคาแรคเตอร์ที่น่ารักที่สุดในจักรวาลแรงบันดาลใจที่ผมได้สร้างผลงานชิ้นนั้นขึ้นมาก็คือตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่มันอยู่ในหัวผมมาค่อนข้างนานแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเวลานึกถึงตัวละครที่น่ารักใจดีผมก็จะนึกถึงตัวละครประมาณนี้แล้วก็ไอเดียต่อมาก็คือมันจะมีพวกเด็ก3คนนะครับเป็นตัวแทนของความน่ารักความสดใสนะครับก็เป็นเด็กที่มีทั้งวัยทารกใช่ไหมผมรู้สึกว่าเด็กวัยทารกเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความไร้เดียงสานะครับแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่แบบว่าร่าเริงนะครับเล่นอยู่กับตัวละครสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ตัวนี้นะครับอยากจะให้งานชิ้นนี้แสดงออกเรื่องความสัมพันธ์ความเกี่ยวโยงทางด้านอารมณ์ของคาแรคเตอร์ที่ส่งรับหากันด้วยนะครับแปลว่าทำให้มันมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับตัวละครที่อยู่ข้างในด้วยมันจะทำให้ส่งให้ตัวละครที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยมันดูมีนิสัยใจคอดูมีบุคลิกมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเราได้หยิบเอาคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวรองมารับส่งอารมณ์กันในงานอะไรประมาณนี้ครับซึ่งอันนี้เป็นวิธีการคิดในงานนะแล้วก็สีที่เลือกมาใช้ในงานชิ้นนี้ก็คือจะเป็นสีเหลืองเป็นหลักนะครับมีแซมสีฟ้าสีชมพูทำให้รู้สึกว่ามันดูแบบเป็นโลกที่สดใสเป็นจักรวาลที่อมหวานเล็กๆแล้วก็มีความสนุกสนานมีความอบอุ่นอยู่ในตัวอะไรประมาณนั้นฮะก็ดีใจมากจริงๆที่ผลงานได้เข้าตากรรมการนะครับเขาแบบว่าผลงานเราน่ารักมากจริงๆอะไรเงี้ยก็ปลื้มปิ่มยินดีมากเลยจริงๆครับแล้วก็ต่อเนื่องมากับอีกคำถามหนึ่งก็คือมีคำถามว่าหางานประกวดจากไหนนะครับสำหรับมือใหม่แบบนี้นะผมก็แนะนำอย่างนี้ว่าผมเล่น Facebook เนาะก็หลักๆผมจะเจอใน Facebook เป็นหลักนะครับก็แนะนำให้ไปติดตามเพจ Let's Comic นะครับก็เป็นสำนักพิมพ์ที่ผมเคยร่วมเขียนการ์ตูนอยู่ด้วยแล้วก็บ่อยๆนะที่เขาจะประชาสัมพันธ์เรื่องการประกวดอะไรต่างๆแบบว่าออกแบบมาสคอตหรือว่าเขียนการ์ตูนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับแบบว่าอาจจะมีการประกวดแบบไหนที่อาจจะเหมาะกับของแต่ละคนนะก็ลองเข้าไปดูลองเข้าไปเลือกกันดูแล้วกันนะครับอีกคำถามหนึ่งนะฮะก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับผมนะก็คือถามว่าผมมีแพลนที่จะออกอาร์ตบุ๊กไหมนะฮะจริงๆแล้วผมวางแผนไว้ค่อนข้างนานแล้วด้วยนะครับเรื่องอาร์ตบุ๊กนะตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วแล้วแหละตั้งแต่ไม่ได้ลงสีแบบนี้ตั้งแต่ลงสีแบบสไตล์เก่าๆแล้วด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าสักวันต้องมีลั่นไปแล้วไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะได้ทำจริงหรือเปล่าก็ฝากติดตามกันทาง YouTube นี้ด้วยแล้วกันนะฮะแบบว่าอาจจะมีการอวดผลงานหรือว่าการทำอาร์ตบุ๊กอะไรก็จะมาบอกกันตรงนี้ด้วยนะครับแบบว่าให้ทุกคนได้รับรู้กันด้วยในตรงนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันโอเคจริงๆแล้วก็มีคำถามที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นในแนวทางของการวาดรูปการที่ดูจากตัวผมเองมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปแนวนี้อีกคลิปวิดีโอคลิป
เดี๋ยวจะมาทำวิดีโอแนวนี้อีกก็เป็นไปได้นะครับแบบว่าอาจจะเป็นแนว Q&A อีกหรือว่าเป็นพูดคุยหรือว่าเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่ทำงานมาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Q&A ที่เราได้รวบรวมมาพูดคุยกันกับทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ทำความรู้จักกับผมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่อง Tan Star นะครับจะเป็นช่องเกี่ยวกับวาดรูปทำแอนิเมชันหรือว่าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับไอ Tan Star นี่แหละนะฮะก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะบ๊ายบายฮะ